ดื่มสันแล้วละบ่แล้วก็มานั่งภาวนาร่วมกันเอาบุญร่วมกันเอาบุญบุญเกิดจากรักษาศีลเขาก็รักษาศีลแล้วบุญเกิดจากให้ทานเขาก็ให้ทานแล้วเรานี่ก็บุญเกิดจากภาวนาเขาก็เฮ็ดให้มันเกิดขึ้นเขาก็ภาวนาที่ระดับเดี๋ยวมันนั่งภาวนาเข้าที่ภาวนานั่งตามถนัดนั่งคัดสมาธิก็ได้ นั่งคัดสมาธิขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้ตรงรับตางับปากกำหนดตั้งสติดีๆกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกปล่อยอารมณ์ทุกอย่างบ่ให้มีอารมณ์บ่ให้ไปคิดเรื่องที่ล่วงมาแล้วก็ไม่ต้องไปคิดแต่เรื่องที่ยังไม่มาถึงก็ไม่ต้องไปคิดเอามาเป็นอารมณ์ให้มันมีอารมณ์อันเดียวคือบริกรรมพุทโธระลึกพุทโธคิดพุทโธเท่านั้นนี่เรียกว่าภาวนา กำหนดจิตของเราให้คิดแต่พุทโธสติจดจ่ออยู่กับลมเข้าลมออกเอาพุทออกโธเขาพุทออกโธเอาอยู่นั่นดูฝึกใจของเรานี่แหละฝึกให้มันสงบมันก็สงบได้ฝึกให้มันสงบมันสงบได้ฝึกให้มันรู้มันก็รู้ถ้าบ่ฝึกถ้าจิตของเราไม่ฝึกไม่มีการควบคุมด้วยสติด้วยสมาธิปัญญาแล้วจิตมันก็จะไปตามอำนาจของความโลภความโกรธความหลงได้ความโลภความโกรธความหลงมันมาผลักดันให้จิตมันคิดมันนึกมันคิดมันก็ห้อนจึงจะให้สวดมือนี่แหละให้สวดอดิตะปริยายสูตรอาทิตย์แปลว่าความแปลว่าห้อนที่เป็นพระอาทิตย์นี่แหละต้องไว้ซึ่งความร้อนเพราะนั้นเป็นจังว่าอาทิตตะปริยายสูตรนี่สูตรพระพุทธเจ้าเทศโปรดกระดิน3 พี่น้องอยู่เมืองขยาบนเมืองขยาไหมอยู่ในป่าแม่น้ำขยานาทีคือแม่น้ำชื่อว่าขยาพระพุทธเจ้าไปทรมานเอากระดิน3 พี่น้องแต่ว่าพระพุทธเจ้าไปทรมานเอาผู้พี่ก่อนพอทรมานผู้พี่กระดินผู้พี่มีบริวารอยู่มีลูกศิษย์อยู่หลายด้วยมีลูกศิษย์อยู่500 คนเนี่ยหมดเลยกระดินผู้พี่เพราะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้เทศโปรดเอากระดินผู้พี่นี่ก่อนเพราะทำไมพระพุทธเจ้าจึงเทศเรื่องความร้อนเพราะกระดินเป็นผู้มีฤทธิ์บูชาไฟประเภทนี้ระเบียบกฎของคนเป็นผู้บูชาไฟตั้งกองไฟถึงมากกว่าหาเนี่ยไปบูชาไฟเอาเชือกไฟใส่เชือกไฟใส่ไฟดับเขาเข้าใจไฟดับเขาไปใจของมันลุกอยู่ตลอดเรียกว่าคนพวกนี้บูชาไฟหรือว่าการบูชาไฟมันดีงานไฟมันจึงขอบเป็นของร้อนพระพุทธเจ้าคุณว่ามันจึงเทศเรื่องของร้อนให้พวกกระดินว่างขึ้นต้นเพราะว่ามันห้อนอากาศร้อนความร้อนด้วยไฟความร้อนด้วยแสงอาทิตย์ความร้อนด้วย
อากาศต่างๆหน้ามันก็มาสัมผัสทั้งตาเนี่ยเป็นว่าตาก็เห็นมันก็ห้อนหูได้ยินมันก็ห้อนจมูกได้สูดมันก็ห้อนถึงว่าถ้าความร้อนธรรมชาติตรงนั้นมันก็เป็นธรรมชาติตรงนั้นอยู่ตรงกันร้อนเพราะแสงอาทิตย์มันก็ร้อนอยู่ของมันอยู่ตามธรรมชาติของมันเหมือนกันร้อนเพราะไฟมันก็ร้อนตามธรรมชาติของมันถ้าจิตของเรารู้เท่าทันว่ามันเป็นธรรมชาติหรือของเอามาภาวนาเป็นว่าให้มารู้ตาจักขุ่งอาดิตังตาก็เป็นของร้อนลูกก็เป็นของร้อนที่มาสัมผัสกับตาลูกความรู้เกิดถึงข้างตาก็เป็นของร้อนเรียกว่าจักขุวิญญาณังอาดิตังวิญญาณังคือความรู้ความรู้เกิดจากตาที่ได้เห็นรูปนั้นก็เป็นของร้อนจักขุสัมผัสโตอาดิโตรูปมาสัมผัสกันกับตาสัมผัสกับสภาพแวดล้อมที่มันร้อนมันก็ร้อนบาดนี้ขั้นมันเด็กนี่ตานี่รูปนี่สัมผัสนี่วิญญาณอยู่นี่ความรู้สึกอยู่หากว่ามันร้อนเพราะอะไรมันทำไมถึงร้อนตารูปความรู้เกิดจากตามันทำไมถึงร้อนยำที่ดังจักขุสัมปัสสะปัจจยาอุปสติเวรยิตังคือสัมผัสเป็นทุกข์ก็ดีเป็นทุกข์ก็ดีดุทั้งนั่นแหละทำไมมันถึงร้อนเพราะอะไรร้อนเพราะไฟราคะราภัสสินาไฟคือราคะโทสักขินาไฟคือโทสะโมหักขินาไฟคือโมหะนี่แหละก็เข้าบ่อยากให้ขาเข้าห้อนความรู้สึกที่เกิดจากตาบ่ให้มันห้อนไม่ให้มันร้อนเราก็จะไปก็ต้องระงับราคะความกำหนัดยินดีลงไปอย่าให้มันมีราคะสินาร้อนเพราะไฟที่ราคะความกำหนัดยินดีโทสักสินาร้อนเพราะไฟที่โทสะเข้าก็ระงับโทสะให้มันหมดออกไปจากจิตจากใจของเราโมหัสินากำจัดความหลงออกไปจากจิตจากใจของเราให้มันได้ถ้าหากว่าเรากำจัดสิ่งเหล่านี้ออกไปจากตัวของเราได้แม้มันจะมีตาหรือว่าสัมผัสกับรูปหรือว่ารู้ในขณะที่รูปมาสัมผัสนั้นว่าเป็นรูปอะไรเกิดความรู้ขึ้นมาถ้าหากว่าไม่มีไฟราคะไม่มีไฟคือโทสะไม่มีไฟคือโมหะแล้วมันก็เห็นก็สักแต่ว่าเห็นมันไม่ได้ร้อนนั่นแหละรู้ก็สักแต่ว่ารู้มันก็ไม่ได้ร้อนที่ตามันก็มีของมันอยู่อย่างนั้นแหละมันก็ไม่ได้ร้อนมันร้อนเพราะไฟตัวราคะความกำหนัดยินดีนี้ร้อนเพราะไฟคือความโกรธโมโหโทโสความหงุดหงิดฟุ้งซ่านความไม่พอใจทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้แหละร้อนเพราะความหลงพอหลงมันหลงตัวหลงสิ่งที่เราอาศัยอยู่นี่แหละหลงว่าตาก็เป็นของเราเสียร่างกายอันนี้ว่าเป็นของเราเสียพอไปถูกแดดร่างกายถูกแดดร้อนแล้วหลงว่าเป็นเราเป็นของเรานี่แหละหลงกำหนัดยินดีในสิ่งที่มันไม่ควรยินดีหลงพอใจในความเกิดพอใจในความแก่พอใจในความเจ็บพอใจในความตาย
หลงอยู่นี่มันก็พาให้ร้อนเนี่ยเราไม่อยากร้อนเราก็กำจัดสิ่งที่มันพาให้ร้อนออกไปหูก็เหมือนกันได้ยินเสียงโสตังอดิตาโสตาอดิตาโสตังอดิตังหูก็เป็นของร้อนศรัทธาอดิตาเสียงโสตะแปลว่าหูศรัทธาศรัทธาศรัทธาแปลว่าเสียงศรัทธาอดิตาแปลว่าเสียงมันก็ร้อนหากว่ามันมีไฟคือราคะความกำหนัดยินดีอยู่ในใจมีไฟคือโทสะอยู่ในนี้มีไฟคือโมหะอยู่ในนี้มันก็ร้อนนะให้เรารู้เท่าทันอย่าให้มันเกิดขึ้นมาออกมารับทราบทางตาก็อย่าให้มันเกิดไฟราคะไฟโทสะไฟโมหะออกมารับรู้ทางหูใจของเรานี่เพราะทางเดินของใจออกมาสู่ออกมาทางตาทางหูนี่แหละทางจมูกเหมือนกันจมูกนี่คานะใช่ไหมคานะแปลว่าจมูกนี่นั่นละคานะวิวาคาสิคานะจมูกสูดกินขั้นท่าภาษาบาลีว่าขั้นท่าภาษาบ้านเฮาว่ากินถ้ามีหูก็มีจมูกแล้วก็มีกลิ่นมันมาสัมผัสกันว่าเราไม่มีราคะอยู่ในใจของเรามันก็ไม่ร้อนนี่แหละเทศให้กระดิ่งฟังไล่ไปจนฮอดจมูกแล้วก็ลิ้นคิ้วหาเรียกว่าลิ้นรักษาเรียกว่ารสของอาหารหรือลิ้มอาหารลิ้มรสอาหารเข้าไปเรียกว่ารักษาถ้าได้ลิ้มรสอาหารเข้าไปเกิดร้อนขึ้นมาร้อนเพราะไฟความกำหนัดยินดีเหมือนอย่างร้อนเพราะไฟคือโมโหโทโสความหงุดหงิดฟุ้งซ่านความบ่พอใจต่างๆนานาแล้วนี่แหละมันก็เกิดความร้อนขึ้นมาร้อนเพราะหลงว่ามันเป็นของดับของดีหลงว่ามันแปลกมันอะไรหลงนี่แหละติดในรถในวันปุ่งใช้ลิ้นติดกับลิ้นมันแปลกไอ้วันกายโยอวิโตกายภาษาวันนี้ก็ว่ากายอยู่กายโยภาษาเขาเรียกว่ากายโพธพะแต่ว่าเครื่องที่มาสัมผัสสิ่งที่มาสัมผัสทางร่างกายเรียกว่าโพธพะโพธพะนี่ร่างกายมาสัมผัสกับแดดมันก็รู้สึกว่าร้อนสัมผัสอ่อนมันก็รู้สึกดีใจสบายนั่งก็สบายนอนก็สบายอ่อนสัมผัสแข็งสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งกันเย็นก็พอดีก็สบายถ้าเย็นมากก็เป็นทุกข์ถ้าอบอุ่นพออยู่สบายก็สบายถ้าร้อนมากก็เป็นทุกข์นี่ก็สัมผัสโซอดิโตถึงแม้จะสัมผัสกับอากาศแบบไหนส่วนของร่างกายนี่เรารู้เท่าทันแล้วไม่ไปสัมผัสด้วยไฟคือความกำหนัดยินดีไม่สัมผัสไม่รับรู้รับทราบเรื่องสัมผัสนั้นด้วยไฟคือความกำหนัดยินดีความโมโหโทโสมันก็ไม่ร้อนเพราะมันพาให้ร้อนตัวนี้พระพุทธเจ้าว่าคือตัวไฟคือราคะนี้มันจะเกิดขึ้นมาทางตาหูจมูกลิ้นกายคือมโนคือใจมโนคือสิ่งที่รับเป็นสิ่งที่รู้อยู่ภายในเป็นสิ่งที่ปรุงที่แต่งอยู่ภายในเรียกว่าใจมโนอวิโตใจรวมแล้วรวมเข้ามาหาใจนี้
ใจไม่มีความกำหนัดยินดีใจไม่มีโมโหโทโสครอบงำอยู่ใจไม่มีความหลงมันก็ไม่ร้อนจะนึกคิดไปอะไรมันก็คิดไปได้สบายไม่ได้คิดไปด้วยความโกรธไม่ได้คิดไปด้วยความโมโหโทโสไม่ได้คิดไปด้วยความหลงนี่นั่นแหละเราไปคิดไปด้วยความกำหนัดยินดีจนค่อยคิดเราเอาสติเอาปัญญาพาจิตใจให้มันคิดต้องเอาสติสมาธิปัญญามาควบคุมความคิดหากว่าเราไม่นำสติสมาธิปัญญามาควบคุมความคิดแล้วมันก็จะคิดไปตามอำนาจของกิเลสตัณหานี่แหละให้พากันเข้าใจธรรมะที่นำมาสวดกันวันนี้เรียกว่าอดิตตปริยายสูตรพอเทศพอทรมานเอาพี่ชายได้แล้วสดินพี่น้องน้องสองก็เห็นร้อยไปเครื่องไหวเครื่องเส้นเครื่องสวงเครื่องไหวไฟบูชาไฟเต่าไฟร้อยไปน้ำน้ำน้องไส้น้องสองนี่ก็เห็นเกิดอันตรายแล้วมั้งพี่ชายเราก็เลยมาดูเลยเดี๋ยวมาเห็นพระพุทธเจ้าพี่ชายบอกว่าเราหลงผิดมานานแล้วพี่ชายบอกว่าเราหลงผิดบูชาไฟมานานแล้วแบบนี้เรากลับตนกับตัวได้แล้วเราเห็นพระบรมศาสดาผู้ตรัสรู้ได้โดยชอบโดยพระองค์เองแล้วแต่ก่อนเราสำคัญตัวของเราว่าพวกเราได้เป็นพระอรหันต์ที่ไหนได้ไม่ใช่พระอรหันต์ไม่ได้สำเร็จอะไรเรามันตกอยู่ใต้อำนาจของไฟราคะไฟโทสะโมหะนี่แหละเราตกอยู่ในอำนาจของความหลงร้อยไปถึงน้องสามบ่น้องสองนี่มีบริวารอยู่300น้องสองมีบริวารอยู่200น้องสอง300น้องสาม200ร่วมเป็นบริวาร3พี่น้องมาบวชกันเขาเป็น 1,000 ร่วมเป็น 1,300 1,300 คน3 สดินนี่จำนวน 1,300 ลูกมาฟังเทศน์พระพุทธเจ้าในที่คนเทศน์อาทิตตปริยายสูตรเทศน์จบลงพระพุทธเจ้าเลยให้เป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาได้เป็นพระอรหันต์ขึ้นมาทั้งหมดเลยเป็นเรื่องโอนธรรมดาพระเจ้าตั้งใจฟังเทศน์อาทิตตปริยายสูตรพยายามละความกำหนัดที่ดีออกไปตามคำเทศน์ของคนพยายามละความไม่พอใจหงุดหงิดฟุ้งซ่านความรำคาญต่างๆออกไปจากจิตจากใจโมโหโทโสไม่ให้นี่อยู่ในจิตในใจนั่นพยายามแก้ความหลงออกจากจิตจากใจของเจ้าของเพื่อตามธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าคุณยอมมันอ่อนเพราะมันหลงนี่แหละพวกนี้ก็มาพิจารณาว่ามันหลงอะไรเรามาหลงอะไรนี่มันหลงบูชาไฟซึ่งไม่เป็นสิ่งที่เป็นสาระมาหลงยึดถือสิ่งที่ตาเห็นมาถือตาถือหูถือจมูกถือลิ้นถือกายถือใจอันนี้ว่าเป็นเราเป็นของเราอยู่นี้อันหลงเลยมาแก้พิจารณาดูตัวของสิ่งที่สำคัญมั่นหมายว่าเป็นเราเป็นของเราอยู่นี่เลยแก้ความหลงออกจากจิตใจได้ทั้ง 1,300 องค์เมื่อได้สำเร็จเลย
เด้อพระเจ้าเจ้าผ้าเขาไปเทศโปรดพระเจ้าหินที่สามเพราะอาจารย์จะดินสามพี่น้องพระญาหินที่สามพระเจ้าหินที่สามถือว่าเป็นได้เป็นผู้สำเร็จอรหันต์พระเจ้าหินที่สามถือเป็นอาจารย์ทั้งสามองค์นี่นั่นเมื่อพระพุทธเจ้าของเฮาข้าภิกษุบริวารทั้งจะดิน1,000 กว่าลูกเข้าไปในเมืองพระญาพิมพิสารเขามาเป่าอยู่สวนของพระเจ้าพิมพิสารเมืองเจ้าพิมพิสารมาเป่าเกิดความสงสัยขึ้นมาพระพุทธเจ้านี่มาเป็นศิษย์ของอาจารย์เราเหมือนกันกับเราเนาะหรือว่าใครเป็นอาจารย์ใครเป็นศิษย์กันแน่เนาะมานี่ถ้าหากว่าอาจารย์ของเรายอมเป็นศิษย์ของเจ้าพิมพิสารยังบ่รู้ว่าพระเจ้าพุทธเจ้าเจ้าสิทธัตถะราชกุมารหรือสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าสมณะสิทธัตถะนี่เป็นอาจารย์หรือว่าจะดินสามพี่น้องเป็นอาจารย์กันแน่เนาะพระพุทธเจ้าก็รู้วาระจิตของพระเจ้าพิมพิสารสนเทขึ้นมาเกิดความสงสัยภายในจิตใจขึ้นรู้วาระจิตเลยบอกให้จะดินสามพี่น้องนี้แสดงความเป็นจิตให้พระเจ้าพิมพิสารดูจะดินสามพี่น้องจะแสดงความเคารพนอบน้อมต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าต่อพระพุทธเจ้าของเฮาหอขึ้นไปบนอากาศกราบลงมามักกาแค่เท่าพระพุทธเจ้าของเราพระเจ้าพิมพิสารจึงคอยที่ไหนได้จะดินอาจารย์จะดินของเรานี่โดยยอมเป็นศิษย์ของสมณะสิทธัตถะถ้าเป็นอย่างนั้นพระองค์คงจะได้ตรัสรู้เป็นพ่อพระเจ้าพิมพิสารคิดอย่างนั้นแล้วพวกจะดินกับประกาศขึ้นมาประกาศเป็นขอนอบน้อมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนี่ล่ะนั่นนี่ล่ะกล่าวคำนึงหมู่นึงกับพวกพระอินทร์พระพรหมกล่าวความนอบน้อมหลายคนเลยเป็นผู้กล่าวความนอบน้อมนะโมความที่ว่านะโมขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ตรัสรู้ได้โดยชอบโดยพระองค์เองพอของนอบน้อมกราบไหว้แล้วเรียบร้อยก็เขานั่งทีอันสมควรจากท่านพระพุทธเจ้าก็เลยเทศให้พระเจ้าพิมพิสารฟังเพราะได้สัญญากันไว้อย่างแต่ตอนพระพุทธเจ้าคุณสิทธัตถะราชกุมารออกมาหาแสวงหาโมกขธรรมคือธรรมเป็นเครื่องพ้นทุกข์เป็นเครื่องรุดพ้นทางมาเมืองพระเจ้าพิมพิสารนั่นพอผ่านมานั่นพระเจ้าพิมพิสารเห็นเข้าเข้าไปเป็นกระหน้าตาใสท่านทำไมถึงออกมาบวชท่านทำไมถึงละท่านมีเรื่องขัดข้องในการปกครองหรือท่านทำพวกประชาชนราษฎรของท่านไม่พอใจในการปกครองของท่านหรือว่าท่านไปแพ้อะไรมันถึงได้หนีออกมาคนเดียวอย่างนี้ที่เจ้าเอาบ่แพ้อย่างนี้ดอกบริษัทพวกพระสงฆ์มีกรทั้งหลายทั้งปวงของเราก็ดีทั้งหมดยิ่งดีที่จะให้เฮาครองราชสมบัติยกราชสมบัติพระราชบิดาถึงยกราชสมบัติให้ครองแต่เราไม่ยินดีในการที่จะครองสมบัติอันนั้นเราเห็นว่ามันไม่ใช่หนทางที่จะพาให้พ้นจากทุกข์เกิดทุกข์แก่ทุกข์เจ็บทุกข์ตายเราเห็นแล้วว่าการเวียนว่ายตายเกิดอยู่นี่เกิดแล้วตายแล้วเกิดอยู่นี่
จำจากอยู่นี่หลายภพหลายชาติจนพนานับไม่ได้นี่คนเราเกิดมาแล้วมันก็จะต้องแก่มันก็ต้องเจ็บมันก็ต้องตายแล้วเราจะหาวิธีที่จะไม่ให้เกิดไม่ให้แก่ไม่ให้เจ็บให้ตายอีกเราจะไปบำเพ็ญเพื่อได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโอ้ที่แรกพอเจ้าวิญญาณอ่อนว่อนให้มาอยู่น้ำอยู่ไม่ต้องไปลำบากกับกรรมอย่างนั้นหรอกอยู่นี่อยู่สบายก็บ่เอาแล้วอยู่เมืองบนก็สบายอยู่แล้วอย่างตลาดกบิดาใครจะอยู่ระยะทั้งหลายโอ้ยบ่ให้ได้รับสัมผัสกับทุกข์ไม่ให้ได้สัมผัสกับความลำบากนี่เรื่องคัดของหมองใจอันเล็กไม่เรื่องการบริหารบ้านกันและบริหารเมืองพวกอำมาตย์เป็นผู้รับผิดชอบโดยว่าไม่ให้เข้าถึงพระกรรมของพระองค์ไม่ได้ยินเลยว่างั้นเถอะแต่ว่าพระองค์ไม่เห็นนิมิตคือเทวบุตรมาทำนิมิตให้ดูให้เห็นคนแก่ให้เห็นคนเจ็บให้เห็นคนตายเกิดจะลดสังเวชขึ้นมาเราเห็นว่าคนมันเกิดมาแล้วมันก็มาแก่เรามาเห็นมันเจ็บไข้ได้ป่วยสิ่งเหล่านี้มารวมอยู่ในคนนี่อยู่ในตัวของคนเราแต่ละคนความตายมันก็มารวมอยู่นี่ทำยังไงเราแก้ปัญหาให้ประสบนิกรของเราได้ทุกอย่างแก้ความยากความจนเขาขัดข้องเรื่องอะไรขัดสนเรื่องอะไรเราแก้เขาได้หมดทุกอย่างแต่ว่าเรามาเห็นเขาแก่นี่เราจะแก้ไม่ให้เขาแก่มันก็แก้ไม่ได้ให้เห็นเขาเจ็บนี่อย่าป้องกันไม่ให้มันเจ็บมันก็ไม่ได้มีแต่บรรเทาไปวันเท่านั้นแหละยิ่งเห็นเขาตายเราก็จะหาวิธีที่จะแก้ความตายออกจากประสบนิกรของเรานี้มันก็จึงเป็นเรื่องยากมากเข้าไปอีกแล้วตัวของเรานี่ก็จะตายเหมือนกันที่จะไปแก้คนอื่นได้อย่างไรดังนั้นเราจึงได้เกิดอุบายขึ้นมาว่าถ้ามันมีทุกข์มันก็ต้องความไม่มีทุกข์มันก็คงจะมีถ้ามีแก่ความไม่แก่มันก็ต้องมีถ้ามีเจ็บความไม่เจ็บมันก็ต้องมีถ้ามีตายความไม่ตายมันก็ต้องมีเหมือนกันมันก็ต้องมีเครื่องมาแก้เหมือนกันกับความมืดมันต้องมีสว่างมาแก้เหมือนกับความร้อนมันก็มีความเย็นมาแก้กันมันต้องมีของแก้กันอันนี้มันมาหาทางแก้ไม่ได้เพราะยังหลงอยู่นี่ฉะนั้นบ่คิดไม่ต้องห่วงหรอกอาตมาจะไปคนเดียวไปหาวิธีแก้อันนี้แหละนั่นแหละเราจะเจ้าจะไปแล้วล่ะต้องออกไปบำเพ็ญศึกษาความรู้จากอาจารย์ของอาจารย์เลยไปบำเพ็ญทุกขกิริยาฟังแนะนำด้วยกันว่าฉะนั้นอยู่กับกันจะว่าพี่ต่างหากเลยพระพุทธเจ้าพระสิทธัตถะสมณะสิทธัตถะนี่ความเพียรไม่ย่อหย่อนถ้ากันอุปถัมภ์อุปถากคนโดยสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าเข้าสู่ฟังเทศก่อนหมู่คนเขากันออกบวชผ่าคนอยู่คนเดียวให้ละอุปถากไปอุปถากมากพระพุทธเจ้าทรมานตนด้วยความวิธีต่างๆนั้นก็บ่สำเร็จอดน้ำอดเขาอดน้ำอดพระพยาหารต่างๆมันก็ยังไม่ได้สำเร็จก้อนลมหายใจเขาออกมันก็ไม่ได้สำเร็จอีกเอาทุกวิถีทางมันยังไม่ได้สำเร็จอยู่ก็เลยมาเปลี่ยนใหม่เพราะได้อุบายจากนิมิตมีพระอินทร์มา
ดีดพินสามสายให้ฟังเป็นนิมิตเข้าจักกะที่มาดีดพินสามสายให้ฟังสายที่หนึ่งมันก็น่านเกินไปสายที่หนึ่งก็อีกตึงเกินไปดังเสียงน้ำมันก็เสียงโบเพาะกอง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 เลยเสียงมันก็ดังตึงเกินไปว่าเสียงสายหนึ่งไปโอ้ยดีเตอเล่าขาดแต่แค่เสียงนี่นี่เสียงของเสียงโอ้สายมันเดือดเสียงต่างๆดังเพาะน้อยเราบำเพ็ญอยู่เดี๋ยวนี้แค่รอเราก็แค่รอเราคงจะบำเพ็ญไปกินสายที่มันตึงมากเกินไปเนี่ยมั้งถ้ามันขาดมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรร่างกายธาตุขันธ์ของเรามันแตกไปในขณะที่เราไม่ได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้านี่มันก็จะไม่ได้สำเร็จเพราะมันอาศัยสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องมือที่จะทำบำเพ็ญให้ได้สำเร็จดังนั้นเรากลับมาเสวยพระกยาหารเถอะพระพุทธเจ้าจึงกลับมาเสวยอาหารเรากลับมาเสวยพระกยาหารเสร็จแล้วก็เป็นจะวัคคีก็เห็นถ้าเราจะไม่ได้จับตะลือจะแล้วสมณะสิทธัตถะนี้เราจะมาอุปถัมภ์ให้เสียเวลาทำไมก็เลยชักชวนกันหนีปล่อยให้พระองค์อยู่พระองค์เดียวเมื่อพระองค์อยู่องค์เดียวรูปเดียวก็เป็นโอกาสเวลาอันดีของพระองค์บ่มีผู้ใดมาเจ็บอันนั้นกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กบ่มีผู้ใดมาอากาศแผดเอาเงินมีผู้ใดมาพูดกันปุ๊บดิ้นให้ได้ยินเสียงมันเงียบสงัดวังเวงแบบอยู่องค์เดียวแล้วก็เลยได้โอกาสพอดีเมื่อได้โอกาสดีอย่างนั้นแล้วก็พอดีวันนั้นก็นั่งคือจ้าดาก็มาถวายเขามาทุกปาย่างที่นั่งคือจ้าดาแปลงนั่นแล้วก็ได้บวงสรวงไว้กับเทพเจ้าอยู่ในสถานนั้นนะคงจะเป็นบ้านเฮาก็คือว่าบ้านผู้ตาอะไรว่าไปมาบวงสรวงไว้กับเจ้าปู่เจ้านั่นละพอเทพเจ้าคนละว่าท่านแต่งงานท่านได้ลูกเป็นผู้ชายแต่แต่งเครื่องอาหารที่ปานี่ที่สุดมาถวายพอดีในคณะนั่นก็นำคือข้าดาก็เลยได้ลูกชายเลยไปแก้บนเลยทำอาหารที่ปานี่ที่สุดมาแก้บนเพราะโดยว่าไว้เป็นต้นอาหารที่ปานี่ที่สุดนี่เป็นข้าวมัทุปายาตวางไปหุงข้าวใส่นมหุงข้าวใส่นมใส่ตัวใส่ง่าใส่นี่แหละนมที่เอามาหุงใส่ข้าวอย่างนี้นมงัวไปรีดเอานมงัว100 ตัวมาให้งัว50 ตัวกินงัว50 ตัวกินได้นี่นำนมก็มารีดเอานมงัว50 ตัวรีดเอางัวนม50 ตัวมาให้งัว250 กินมันรีดเอานมงัว250 กินลงมาใส่ลดลงมาอีกลดลงมาเรื่อยจนเหลือให้มากินให้เหลือให้งัวตัวเดียวกินบ้างมารีดเอานมงัวตัวเดียวที่เอางัวได้หลายตัวมาร่วมกันนี่ให้กินบ้างรีดเอานมนั่นเป็นนมที่ปานี่ที่สุดสมาเอาเขาอันนี้ละเอานมเขากำลังเพราะเป็นนมเขากำลังเพราะเป็นนมมาบีบเอานมเขามาใส่นมงัวนี่แหละเรียกว่าเป็นข้าวมัทุปายาตต้นหอมทั้งนั้นเลยรสอะไรพอได้วันเวลาทำเสร็จทำข้าวมัทุปายาตเสร็จเรียบร้อยมาคลุกด้วยกันกับแป้ง
ทำเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นค่ำเป็นค่ำ40 49หรือว่า45ละที่จำไม่ได้หรือ49ค่ำเนาะทำเป็น49ค่ำมาพอดีใจขาดท้องค่ำมากเยอะแบบให้ขาจากภาคบริวารคนใจน้ำเขามาน้ำมาคนมากกว่าเงินไปมาหอดหม่องคนบวงสรวงเลยพอดีในตานั่นหม่องตาพระพุทธเจ้าพระพุทธะสมณะอยู่พอดีอยู่ว่าหนูสำเร็จเนี่ยนะครับน่าเห็นเป็นนั่งอยู่โอ้เหลืองอยู่แบบสาวไต่คุณหนึ่งแรงเศร้าไปบอกนายท่านนายเจ้าข้าพระเทพพระเจ้าลงมารับเลยนะด้วยบุญด้วยกุศลของเราจริงๆถึงนายปากตุ้มเรียนใสขนาดเลยนายหญิงเขาก็ฟ้าเลยนะเลยที่บ่ท่านเห็นพระเทพพระเจ้าพอดีใจก็จะถวายธรรมะพระสามราชกุมารก็รับมาแล้วเลยมาเสวยรับต้นถาดพร้อมพอถวายแล้วก็เมื่อเลยกับบริวารเราบอกเอาถาดทองคำเลยถวายให้หมดถาดเลยฉันเสร็จตั้ง49ก่อนยิ้มสบายเลยแบบเลยมาคิดได้มาตั้งกับอธิษฐานเราจะได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าไหมเนาะถ้าเราจะได้สำเร็จก็ขอให้ถาดทองคำอันนี้ลอยทวนกระแสน้ำไม่ให้ไปตามกระแสน้ำพอดีก็เป็นที่น่าอัศจรรย์พอไล่ถาดก็นั่นแหละถาดท่านที่จะไปน้ำไหลไปตามกระแสน้ำมันก็บ่ไปมันก็ลอยทวนกระแสน้ำไปเลยพอคือจะตะสมณะดีใจมากแน่นอนเลยเล่าได้สำเร็จในข่าวครั้งนี้แหละเราทำมาถูกทางแล้วเราแบบได้สำเร็จเมื่อเข้านั่งภาวนาที่นี่ทำยังไงนะทำยังไงจังไดจิตมันก็บ่สงบจิตมันก็บ่ระงับสักที่เอาหน้าจังไดก็หลับก็เลยละมหวนระลึกถึงสมัยยังเป็นเด็กทารกอยู่พระราชบิดาและบริวารพาออกไปแลกนาขวัญสมัยนั้นจะนั่งเอาพระองค์ไว้ใต้ล่มว่ามีต้นว่าใหญ่ต้นหนึ่งอยู่นั่นเลยเอาพระองค์ไว้ตรงนั้นเอาแล้วก็ไปแลกหน้าไปทำที่แลกหน้าฝนอยู่หุ่นแล้วไปไถหน้าไปวานเขาอยู่หุ่นแล้วเด็กก็นี่ก็นั่งอยู่คนเดียวก็มากำหนดลมหายใจเข้าลมหายใจออกด้วยความมีสติจิตของพระองค์ก็เข้าสู่ความสงบถึงสมาธิสร้างไปสงบโดยว่าไม่ได้ไปเกี่ยวของกับอันใดเข้าสู่ภวังค์จิตสงบสบายมีเอกคตาเกิดปีติสุขอยู่ในนั้นมานี่ก็จนตะวันค่อยบายไปแทนที่ล่มว่ามันจะหนีไปเนี่ยกล้าถ้าธรรมดาล่มมันก็จะไปตามเงาของพระอาทิตย์ถ้าพระอาทิตย์เคลื่อนไปล่มเงาว่ามันก็จะเคลื่อนไปด้วยแต่นี้ง่มล่มเงาต้นว่ายังเป็นเงาปกคลุมพระองค์อยู่พวกนั้นก็ว่าห่มมากินน้ำเพราะกันเห็นเป็นนาอัศจรรย์ไปเอื้อนกันของมาเบิ่งหมดไปเรียกกันมาดูต่างคนที่ไปทำกิจกรรมแลกนาขวัญอยู่นั่นทั้งพระเจ้าสุโธทนะก้มลงกราบแทบเท่าของพระองค์เลยไม่ใช่น่าอัศจรรย์ทุกคนกราบนั่นแหละอัศจรรย์จังว่าพระราชบิดาได้กราบตั้งแต่ตอน
พระฤาษีมากราบคนหนึ่งเทือหนึ่งมากราบตามจิตของคนเขาสมาธิยึดใต้ล่มว่าต้นวานี่เทือหนึ่งแล้วมากราบอีกเทือหนึ่งตามคนได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าผู้โปรดนี่แหละหลักนั้นมากกราบมากเรื่อยๆว่าพ่อเนี่ยกราบลูกท่านเป็นบุตรเรียกว่าเป็นอภิชาติบุตรนั่นละพระองค์ก็มาระลึกถึงจิตที่มันเข้าสู่ความสงบอยู่ใต้ต้นว่าใต้ลมว่าเลยมากำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกนี่แหละก่อนที่พระองค์จะได้ตรัสรู้เอาแบบเดิมฉบับเดิมนั่นแหละมากำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกโดยความมีสตินั่นละกำหนดอยู่อย่างนั้นว่าจิตมันไปคิดเรื่องอื่นละเริ่มเข้าก็รับรู้เริ่มออกก็รับรู้ไปคิดจดจ่ออยู่นั่นละนี่แหละแนวทางพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้พระองค์ก็วางแนวทางเอาไว้เมื่อพวกเราอยากสำเร็จพ้นไปจากทุกเกิดทุกแก่ทุกเจ็บทุกตายเหมือนอย่างพระพุทธองค์พวกเราก็ต้องกำหนดตามแนวทางที่พระองค์ได้ทรงวางเอาไว้นี้พวกเราก็จะได้เข้าถึงความสงบปีติสุขเมื่อจิตมันเข้าสู่ความสงบปีติสุขได้แล้วนั่นละนั่นจะเป็นสิ่งที่ความเมื่อมันถอนออกมาจนคนมาพิจารณาเอาแล้วเนาะว่างไอ้กำหนดเอาเพิกเอาชื่อว่าหั่นละไม่ต้องขี้เกียจขี้ข้าน